จับดิอุ่นเอามือแตะๆดิเฮ้ยแมงกะพรุนเหรออุ่นจะแมงกะพรุนเหรอ โอ้ยหนูผมเนี่ยหนูเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยพูดอะไรวะ